ศฉบับที่3เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำหลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่วันที่20ถึง23มีนาคมนี้ในฉบับที่2ไปแล้วนะคะและในวันนี้เมื่อเวลา 17 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีประกาศเป็นฉบับที่3ซึ่งในประกาศฉบับนี้กรมอุตุได้มีการแจ้งถึงจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในครั้งนี้นะคะเราไปฟังประกาศกันเลยค่ะในช่วงวันที่20ถึง23มีนาคม2563ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยโดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ค่ะในวันที่20ถึง21มีนาคมภาคเหนือจังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัยแพร่ลำพูนลำปางน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมามหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยาค่ะในวันที่22ถึง23มีนาคม2563จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบได้แก่ภาคเหนือจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารขอนแก่นชัยภูมิและนครราชสีมาภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคกลางจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนครสวรรค์ลพบุรีและสระบุรีค่ะทั้งนี้เนื่องจากคลื่นอากาศในกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางซึ่งจะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นประชาชนสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ1182ได้ตลอด24ชั่วโมงค่ะประกาศเมื่อวันที่19มีนาคมพศ2563เวลา 17 นาฬิกาโดยนาวาเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะใครที่ได้ดูคลิปเมื่อช่วงบ่ายนะคะในประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่2ก็พอจะทราบข่าวแล้วนะคะว่าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในวันที่20ถึง23มีนาคมนี้ส่วนฉบับนี้ก็ยังคงมีเนื้อหาเตือนพายุฤดูร้อนเหมือนเดิมนะคะแต่ที่เพิ่มเติมก็คือกรมอุตุได้มีการแจ้งจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบด้วยนะคะ
ซึ่งใครที่อยู่ในจังหวัดที่แจ้งไปแล้วก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ทั้งฝนตกหนักพายุฟ้าผ่าลูกเห็บตกและลมกระโชกแรงและในประกาศฉบับถัดไปก็จะมีการประกาศในวันที่ 20 มีนาคมนะคะหากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรช่องชาวบ้านตาดำๆจะนำมาเสนอให้ทุกท่านทราบอีกครั้งค่ะหากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ